เราจะทำมันได้ใช่ไหมวะพวกเราจะเป็นยังไงกันต่อไปวะเรายังสนุกกันอยู่ไหมวะมันจะออกมาดีใช่ไหมหรือเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเรามาลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำกันดูไหมเรามาทำอะไรสนุกๆกันปะ Happy birthday ผมเท่แล้วเนี่ย วันนี้ผมเป็นพี่เดชน่าจะดีนะเว้ย ปีนี้ต้องสนุกมากแน่เลยที่ปีสองนะครับซัฟเฟอร์มอร์ฉลาดและโง่เขลานะครับผมก็เราก็กำลังจะขึ้นเวทีแล้วตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยู่นะแบบว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่เน้นเรื่องการร้องเป็นหลักนะครับก็แบบว่าถ้าจะร้องทั้งโชว์เลยร้องสดทั้งโชว์ทุกโชว์ สดเลยนะ ใช่แบบว่าไม่มีอะไรช่วยเลยนะครับนอกจากเสียงร้องตัวเองไม่อยากพูดตอนนี้เดี๋ยวมันขึ้นมาเวทีไม่มีอะไรพูด สั้นๆได้ไหม สั้นๆแล้วกันแบบว่ารู้สึกว่าปีนี้ก็แบบเป็นปีที่ผ่านไปไวมากเลยครับแต่ว่าพวกเราบัสก็แบบรู้สึกว่าเหมือนแบบเพิ่งไม่กี่เดือนที่แล้วที่เราแบบทำบัสเดย์ปีที่แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่2 ปีที่แบบเราเดบิวต์มาตั้งแต่วันเดบิวต์เพราะว่าแบบเอาจริงมันก็รู้สึกนานกันแหละแต่ว่ามันไม่น่าเชื่อว่าแบบนานขนาดนี้ใช่ ครับมีอะไรจะพูดกับเอก่อนจะขึ้นไปโชว์ไหมครับในครั้งแรก ครับผมก็สู้ๆนะครับเย่ ผมรู้สึกว่าผมก็โตขึ้นเยอะมากจากปีแรกเหมือนกัน แต่ก็เป็นการโตในการที่เป็นจังเหมือนเดิม แต่ว่าโตขึ้นเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งครับผมว่าผมหล่อขึ้นนิดนึงด้วยฮะแล้วก็ผมว่าวันนี้ผมน่าจะดูโตขึ้นจากปีแล้วถ้าเราเทียบกันแบบฉากต่อฉากเลยนะครับในปีแรกกับปีนี้น่าจะในบัสเดย์น่าจะแตกต่างกันอยู่ครับหรือเปล่าไม่รู้ยังไม่ได้ขึ้นแต่ว่าตื่นเต้นอยู่ตอนนี้อยากไปเจอคนครับไม่ได้เจอนานรู้สึกว่าเราหายไปกับซ้อมบัสเดย์นานไงแล้วมันไม่ได้เจอคนเลยก็เลยรู้สึกว่าอยากไปเจอแล้วก็อยากเห็นบ๊อบความรู้สึกจริงๆวันนี้ที่อยากเห็นบ๊อบด้วยยังไม่เคยเห็นแบบว่าบ๊อบเวลาเป็นฝูงบ๊อบว่ามันจะเป็นยังไงฝูงบ๊อบมันจะต่อยคุณนะครับระวังนะครับฝูงบ๊อบ ตื่นเต้นมากแบบพอมันเป็นโอ้ยพูดไม่ออกเลยว่ะมันแบบไม่รู้ความรู้สึกตอนนี้คืออะไรอ่ะมันแบบทั้งตื่นเต้นทั้งกังวลทั้งแบบโอ้โหคนออกมาไม่ได้อะแบบ งั้นบอกอะไรกับอลันหน่อยกำลังจะขึ้นไปโชว์แล้ว ครูกิตบอกมานะครับโวคอลโค้ชพวกเราบอกว่าสมองเราอ่ะไม่ชอบมีออปชันเวลาร้องเพลงสมมติออปชันว่าแบบร้องได้หรือร้องไม่ได้ร้องได้หรือร้องไม่ได้เราคิดมากไปอ่ะถ้ามันเราคิดว่าจะร้องได้ไหมวะมันสุดท้ายก็จะร้องไม่ได้มันต้องแบบมีแต่คำว่าร้องได้ในหัวเท่านั้นแล้วก็สื่อสารกับอลันสู้ ถ้าจริงเร็วมากนะ2 ปีคิดสภาพว่าถ้าเกิดขึ้นม .4 ตอนเนี้ยปีหน้าเราเรียนจบม .6 แล้ว ก็ผมอยู่ตอนม .4 แล้วตอนนี้ผมปี 1แล้ว นานมาก ผมรู้สึกค่อนข้างที่จะคือจริงๆถ้าตื่นผ่านโชว์คู่ไปผมแบบโคตรสบายใจเพราะว่าตื่นมาแล้วเจ็บคอเลยผมจะรักษาดูอะไรครับพรบ ABCD แต่มันแบบหายไปเรื่อยๆ จะเราไม่ยอดยิงไม่ทอดทิ้งทุกวันได้
ใช่เราอยู่ ได้ข่าวเมื่อคืนก็คือซ้อมแบบดึกเลยใช่ไหมครับ เลยดึกไปอีกเพราะว่าเรามีเรื่องแมคานิกมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเราอยากโชว์ความพิเศษเงี้ยเราเลยแบบว่าซ้อมให้มันแม่นๆอะไรประมาณนี้มันเลยแบบว่าอาจจะกินเวลาไปนิดนึงแต่ก็เพื่อความพิเศษในบัสเดย์ปีนี้ก็เลยแบบว่าตั้งใจทำมากๆครับไม่รู้ว่าผมรู้สึกตอนนี้แค่อยากโชว์ครับแต่น้องจะเดินเข้ากล้องมาแอคครับรอดูความพิเศษของปีนี้ได้เลยครับใช่ไหมครับจินมุกบอกเลย หล่อมากเมื่อกี้เห็นในกล้องขอบคุณมาก เดี๋ยวมันจะมาอีกไหมเนี่ยถึงพี่อาร์ทุกคนครับก็ขอบคุณมากที่อยู่ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นใครหรือคนไหนก็ตามที่แบบว่าติดตามเราผมขอบคุณมากๆครับคอปเปอร์คุณมาบางแสงผมทำไมครับพูดได้พูดอะไรถึงพี่อาร์ไหม พี่เบียร์เหรอก็โหรู้จักกันมา2 ปีแล้วเนาะก็ขอบคุณนะครับที่ยังอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบใครก็ตามนะครับผมแต่ว่าทุกคนก็คือเป็นกำลังใจที่สำคัญให้กับพวกเรานะครับ ใช่ ไว้เจอกันบนเวทีครับ ครับผม โอเคครับวันนี้สู้ๆนะครับ นะ โอเคขอบคุณครับเอ้ยอะไร ทุกคนคือ my love นะ แฮปปี้บัสเดย์ครับเจอกัน โอเค ทีม ดูสิครับ ปริมาณบ๊อบกองทัพบ๊อบมารวมตัวกันที่นี่ โดยนัดหมาย ไงบ้างนี่ครั้งแรกที่จะได้เห็นบ๊อบของเรา ตื่นเต้นมากเพราะว่าเฝ้าตั้งหน้าตั้งตารอวันนี้วันที่จะได้เห็นแบบ ตอนเราอยู่เราเห็นแค่12 ตัวถือว่าเราไม่ถึง12ด้วยเพราะตอนนั้นเห็นแค่แบบ2-3 ตัวอยู่รวมกันอะไรเงี้ยแต่อยากเห็นสักแบบเนี่ยกี่พันตัวรวมกัน มันจะต้องแบบเป็นอะไรที่น่ารักมากแน่นอนไอ้บ๊อบอยากแกล้งว่ะ นี่ไปดูบัฟกันดีกว่าว่าเยอะแค่ไหนนะครับ ผมพร้อมมากครับทุกคนเอาจริงผมตื่นเต้นมากแต่ผมพร้อมมาก เป็นความตื่นเต้นที่ผมไม่ได้ตื่นเต้นที่กลัวผมเป็นการตื่นเต้นที่แบบตื่นเต้นที่อยากจะขึ้นไปโชว์ให้ทุกคนดูแล้วอะไร สู้ครับเต็มที่เพราะวันนี้ที่เต็มถึงที่ไม่เต็มผมก็เต็มที่อยู่ดี โอเคได้1 ดอก ผมพยายามเป็นตัวเองที่ดีๆอยู่ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะผมดีมากตอนประมาณ5 ทุ่มตอนนี้5 โมงผมต้องแบบ ต้องควักตอน5 ทุ่มออกมาเหรอ ใช่ ขอบคุณที่มีวันนี้ครับผมนี่ทุกคนเจอกันดิ มีใครอยากพูดอะไรไหมมีใครอยากพูดอะไรบ้าง พูดแต่ไม่ชวน ให้สนุกดีวะ ผมว่าเวลาเข้าเพลงให้มันชัดในแต่ละเพลงชัดในแต่ละเพลงหรือว่าเราไม่ได้ถึงเปิดมาบล็อกตาแผ่นดูโอหรืออะไรให้มันชัดแต่ละเพลงก็พอแยกให้ออก สื่อสารอย่างเดียว สื่อสาร แต่ทุกอย่าง ทำความเข้าใจอย่าง คือมันอยู่ที่พวกเรานะเว้ย ใช่ เราไม่สนุกพอให้คนดูสนุกใช่เพื่อนแล้วก็เราปี2นะมีสติเกิดปัญหาเฉพาะหน้าอะไรแคนเอาได้ทุกคนทำได้นะเอานะ ผมอยากจะเล่าโมเมนต์แรกมากเลย พอเรามีความรู้สึกเนี่ยที่มันบิวอัพอยู่ข้างในแล้วอะเหมือนผมเครียดผมกดดันผมแบบมันห่วงไปหมดเลยอะพอเราสแตนด์บายหลังเวทีแล้วพอเพลงสุขสันต์วันคิดถึงเริ่มขึ้นเป็นดนตรีก่อนบ้านยังไม่หมุนทุกความรู้สึกในนั้นมันแบบมันออกมาตอนที่เบียสกรีดตอนที่ได้ยินเพลงสุขสันต์วันคิดถึง
มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกมันคือความรู้สึกที่แบบรู้สึกขอบคุณรู้สึกมั่นใจรู้สึกตื้นตันรู้สึกรักมันแบบแล้วตอนนั้นบ้านหมุนออกไปพอดีแล้วพอเห็นทุกคนนั่งอยู่ตรงนี้แบบผมแบบมันไม่มีช้อยส์อื่นแบบเราต้องทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้น้ำตาคลอเลยแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆแบบทุกคนเป็นพลังของพวกเราจริงๆก็มันคิดถึงเธอทุกทีมากขึ้นทุกปีสุขสันต์วันคิดถึงเธอตอนที่เจอคนดูครั้งแรกผมจะร้องไห้นะน้ำตาพิมจะไหลเพราะพิมรู้สึกแบบทั้งวันรันทูด้วยทั้งที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแบบมีหลายเรื่องหลายราวมากเกิดขึ้นอะไรเงี้ยจนแบบถึงตอนนี้แล้วที่เราแบบได้เจอคนดูแล้วแบบเขาได้ยินเสียงกรี๊ดเขาหรือว่าได้เห็นแบบบ๊อบแล้วก็เห็นทุกคนแบบเยอะมากหลายคนมากผมแบบโอ้ยจะร้องไห้ตอนที่แบบสุขสันต์เพลงแรกมันไม่ได้เจอคนดูนานสักพักหนึ่งแล้วก่อนจะถึงบัดเดย์อะไรเงี้ยพอได้เจอก็แบบได้คุยกับเขาได้ร้องเพลงให้เขาฟังได้แบบเพอร์ฟอร์มให้เขาฟังแล้วแบบเหมือนเขาก็ไม่เคยดูโชว์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นก็ไม่ใช่แค่ทุกคนที่ตื่นเต้นผมก็ตื่นเต้นว่าทุกคนจะรู้สึกยังไงกับโชว์ที่แบบพวกเราโชว์อะไรอย่างเงี้ยรอแป๊บนึงผมก็ชอบบัสเดย์เหมือนเดิมเลยนะเป็นคอนเสิร์ตนึงที่ผมชอบมากผมรู้สึกว่าผมตัวเองมากในคอนเสิร์ตนี้แล้วก็รู้สึกว่าได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบมากๆเลยในคอนเสิร์ตนี้ซึ่งก็คือการได้ร้องเพลงนะครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่ผมยังเฝ้ารอให้มันมาถึงในทุกๆปีเพราะว่าผมชอบบัสเดย์ครับมันเป็นคอนเสิร์ตที่ฟีลกู๊ดมากๆเลยสุดชีวิตจริงๆนี่ข้างหลังนี้คือสุดมากๆเพราะว่าบัส12 คนพี่ทีมงานเราพี่แบ็กสเตจพี่เมคอัพพี่มาหน้าผมพี่ทีมสไตลิสต์มีมากกว่านั้นอีกนะคือข้างหลังเนี่ยถ้าคุณเห็นเนี่ยสี่แยกชิบูย่าเลยครับข้างหลังเนี่ยจริงๆเป็นอย่างนั้นเลยคือนัวจริงๆสี่แยกชิบูย่าเลยคือนัวมากมันเป็นมืดด้วยไงแต่เราก็มีไฟส่องเนี่ยคือเราก็ให้ความสำคัญของเซฟตี้เป็นหลักเนาะเพราะว่าพี่เขาพี่แบ็กสเตจจะเป็นเหมือนคนรู้คิวมากที่สุดเราก็ต้องฟังพี่เขาแล้วพี่เขาก็เป็นคนบอกว่าเราไปไหน ฉันจะเปิดประตูทิ้งไว้ฉันจะเปิดประตูทิ้งไว้ผู้หญิงตรงนี้จะไม่ปล่อยให้ทุกวินาทีผ่านไปยิ่งนาฬิกามันเดินเท่าไรก็ยังต้องรักมากขึ้นเท่านั้นเพราะทุกวันจากนี้ฉันก็ไม่รู้แล้วว่านาทีไหนที่มันจะเป็นนาทีสุดท้ายอาจจะแน่ใจว่าจะไม่เสียดายเลยวินาที
เราเลยจะรู้ความรักแม้ว่าเธอต้องคงไม่รู้ใจแต่ปักเธอเพียงครั้งเดียวติดในใจชั่วการโอ้ยังที่เราทั้งสองได้ผ่านพ้นนับเป็นดาวที่เรารักเธอคือความรักแท้ที่ฉันหามานาน万里迢迢天是未曾能把我征服，万里澎湃前生只是我捉捏提升，万里关于我会是四千万里谁能都我不问是该如何如何一天对未来是一句话一天是大声空中的号码是吗Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and then one day I'll always remember us this way.ก็ตั้งแต่บัสเดย์ปีที่1จนถึงวันนี้บัสเดย์ปีที่2พวกเราก็ทำงานกันหนักมากขึ้นยิ่งเราทำงานมากขึ้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบคาดหวังมากขึ้นว่าเราจะทำออกมาให้ดีก็รู้สึกว่าปีที่ผ่านมาผมอาจจะยิ้มน้อยลงแบบว่ามันเกิดความสับสนเกิดขึ้นมากมายรู้สึกว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันมีเรื่องให้ต้องคิดอยู่ตลอดเวลาไม่ค่อยได้มีเวลาได้ตกตะกอนกับตัวเองแล้วกันเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยมากด้วยหมายถึงว่าถ้าถามตรงตอบตรงก็เหนื่อยไม่มีทางไม่เหนื่อยอยู่แล้วผมว่ามันเป็นเรื่องสิ่งที่เราได้ทำที่มันเยอะมากเราได้แบบว่าได้โชว์เยอะมากได้ไปต่างประเทศเยอะมากจนเวลามันเหมือนแบบมันข้ามเวลาไปด้วยความที่มีทั้งเรียนด้วยมีทั้งทำงานด้วยอะไรเงี้ยเราจะหาเวลาแบบให้ตัวเองค่อนข้างน้อยในแต่ละวันพอเราไม่มีเวลาซ้อมไม่มีเวลาพักไม่ได้มีเวลามานั่งคิดกับตัวเองขนาดนั้นรู้สึกว่ามันเริ่มเข้าไปสู่โหมดการแบบทำสิ่งนี้เพราะเราต้องทำมันไปเรื่อยๆแบบทำมันเป็นรูทีนทำมันเป็นตารางทำมันเพราะเรารู้ว่าเราต้องทำสิ่งนี้ เคยเป็นความรักแต่วันนี้ทำไมกับรู้สึกมันเป็นภาระ Used to wake up thinking of your smile every time But now it's like routine in my life ความรักในใจของฉันกลายเป็นความลาในใจจะยังคงทำมันเหมือนในทุกๆวัน day passing by the day เธอยังเป็นคนสำคัญ but not the same I won't be the same want it back again ฉันก็ได้ตั้งคำถามว่ารักเธอจริงหรือหลอกตัวเองผมจำได้ตอนเพลงยังรักอยู่ไหมคือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ผมแบบอินมากๆแล้วตอนถ่าย MV ผมก็แบบได้เล่นแบบกับพี่มาร์คด้วยแล้วผมทำให้ผมต้องแบบอินกับเพลงนี้มากๆจริงพอบวกกับว่าวันนั้นที่เราได้ร้องเพลงนี้แล้วตอนรันทูที่บอกว่ามันไม่เคยเป็นยังรักอยู่ไหมจริงๆมันคือแบบเราดนตรีว่าเราร้องไม่สื่อสารลงแต่พอไปถึงวันจริงเลยแบบภาพโชว์บล็อกกิ้งแฟนคลับนั่งอะไรเงี้ยแล้วแบบผมอินมากนี้รัก
เคยเท่าเดิมยิ่งยากเกินไปมันเริ่มจางหายไกลไปทุกทีฉันนั้นลืมไปว่าเราบนฟ้าจะว่างมากเท่าไรลืมว่าฟ้ามีดาวตั้งมากมายลืมความฝันที่เราได้วาดมาลืมรอยยิ้มที่มองจนชินตาจากวันนี้เดินต่อไปเพื่อใครจากความทรงจำเตือนไปด้วยน้ำตาต่อให้ย้อนเวลาของเรากลับมาไม่รู้ยังรักเธออยู่อีกไหมฉันลืมไปว่าดาวบนฟ้าสว่างมากเท่าไรลืมว่าฟ้ามีดาวตั้งมากมายลืมความฝันที่เราได้วาดมาลืมรอยยิ้มที่เราที่ชินตาจากวันนี้เดินต่อไปเพื่อใคร เอาจริงรู้อยู่แล้วว่ามันจะมีนะแต่ว่าตอนหันไปเห็นแล้วมันก็ร้องไห้ทุกรอบพอเขาชูด้วยกันมาความอิมแพคของการชูด้วยกันพร้อมกันแล้วแบบเป็นประโยคเดียวกันมันแบบมันแตกจริงอะบ่อน้ำตามันแบบมันซึ้งใช่ ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาร้องไห้นะซีเควนต์นั้นจริงๆจำประโยคนึงได้คือที่แฟนโปรเจกต์เขียนว่า731วันก็ยังรักบัสเหมือนเดิมรู้สึกว่าแบบเหมือนเราร้องเพลงนี้แล้วเขาตอบมาว่าเขายังรักเราอยู่ก็เลยรู้สึกแบบมันจริงมากอะไรเงี้ยก็เลยร้องไห้ใช่ตอนนี้ก็น้ำตาซึมนิดนึงช่างมันต่อย้อนเวลาของเรากลับมาที่ยังเลือกรักเธออยู่อีกไหม ทั้งชีวิตนี้เกิดมาร้องไห้กี่ครั้งนับได้เลยแบบร้องไห้น้อยมากๆรู้สึกเป็นคนแบบเก็บความรู้สึกไว้กับตัวเองเยอะมากๆ นี่เป็นแบบครั้งแรกที่เปิ้ลแบบเสียน้ำตาเหมือนตอนนั้นเป็นเพลงยังรักอยู่ไหมแล้วเราก็นั่งร้องกันมีกองไฟอยู่ด้านหน้าแล้วก็มีเบียร์ตั้งใจฟังสิ่งที่เราร้องพอร้องจบเพลงปุ๊บก็เริ่มแล้วน้ำตาคอแล้วเห็นพี่ไทยร้องไห้อีกโอ้โหร้องเลยกั้นมันไม่อยู่เหมือนเราได้ระเบิดความรู้สึกออกมามันว่าแบบเราเหนื่อยมากเลยเราแบบแต่ว่าวันนี้เราทำได้แล้วนะเราโชว์สำเร็จแล้วเราซ้อมมาสำเร็จเราโชว์ให้แฟนๆดูได้แล้วอะไรเงี้ยมันมาเองเหมือนแบบว่ามันอย่างเงี้ยแล้วมาเลยแบบไม่รู้เลยว่ามันคือเหตุการณ์หรือความรู้สึกอะไรที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังได้นะคือแบบมันเป็นครั้งไม่กี่ครั้งในชีวิตผมที่แบบผมไม่สามารถหยุดร้องไห้ได้ยังจำอยู่ในทุกวันนี้น้ำตาจึงในใจแต่จริงๆผมมีคำตอบของผมตั้งแต่แบบวันแรกที่เราทำเพลงนี้นะว่าจริงๆเรารักมันตลอดเลยนะแค่บางทีเราจะเฉยชาลืมไปอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดคำถามว่าเรายังรักมันอยู่ไหมแต่เชื่อผมสิว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งผมเลือกตัดสินใจที่ว่าผมจะไม่ทำมันแล้วเพราะว่าผมถามตัวเองว่าผมสมมตินะผมถามตัวเองว่ารักอยู่ไหมแล้วตัวเองณวันนั้นอะตอบว่าก็ไม่รักแล้วนี่ไม่ทำมันแล้วกันแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าแต่วันหนึ่งผมจะกลับมาเสียใจแน่ๆเพราะว่าในใจลึกๆมันก็เป็นมันรักไปแล้วอะไรที่ทำให้ผมรู้เพราะผมรู้ว่าถ้าวันหนึ่งผมไม่มีมันผมจะไม่มีความสุขเท่าทุกวันนี้ถึงอะไรนะตอนนั้นมันจะทำให้ผมคิดว่าอย่างนี้ก็คงไม่เป็นไรแต่ว่าก็ไม่อยากให้ตัวเองต้องมาเสียใจทีนั้นมันเพราะเราถามตัวเองอะแต่เพื่อว่าพอมันเกิดเพลงนี้ได้เนี่ยมันก็คือการที่เราตอบตัวเองได้แล้วเหมือนกันว่าเรายังรักสิ่งนี้อยู่สมมุติเราจินตนาการว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เราไม่ทำตรงนี้เราจะเป็นยังไงรู้สึกว่าถึงต่อให้ทุกวันนี้เราจะเหนื่อยแค่ไหนแต่เราก็ยังเชื่อว่าเราอยู่ตรงนี้เรามีความสุขมากกว่าอยู่ถึงช่วงเวลาจะมีแบบช่วงเวลายากๆแค่ไหนสุดท้ายแบบทุกครั้งที่เราได้ทำอะไรให้แฟนคลับBSเห็นสุดท้ายตรงนั้นมันจะแบบคลี่คลายทุกอย่างให้ตลอดว่าเราทำมัน
อย่างมีความสุขมากๆมันทำให้เรารู้ตัวแบบที่เราทำอยู่ก็คือเรารักมันอยู่ การขึ้นไปบนเวทีแล้วผมสามารถร้องเพลงผมสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่อยากทำอะไรทำผมชอบมากแบบรักมันมากๆ จริงมันมีช่วงนึงที่ไม่ได้เจอนานมากๆแบบประมาณเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วรู้สึกว่าทำไมเราไม่ได้เจอเขาเลยวะเขายังรักเราอยู่ไหมแบบเราหายไปเลยเราแบบซุ่มซ้อมอย่างเดียวแล้วเราก็ไม่ได้มีอะไรให้เขาดูด้วยเราแบบว่าเราหายไปเลยอย่างเงี้ยไปอีกทีบัตเดย์บัตรมันจะยังเต็มอยู่ปะวะหรือมันจะมีคนรักเราอยู่ไหมถ้าในเรื่องงานอะไรเงี้ยหรือไหมเราก็ตอบตัวเองได้ว่าเรายังรักอยู่ส่วนเรื่องบีอาร์ตอนแรกเราก็ไม่รู้จนถึงวันที่เขาชูป้ายนั้นขึ้นมานั่นแหละมันก็เป็นการตอบให้ตัวเองทั้งคู่ให้เราฟังว่าโอเคผมรู้สึกว่าผมยังรักสิ่งนี้อยู่แล้วผมก็ยังรู้สึกได้ว่าทุกคนรักผมอยู่เหมือนกันตอนที่มาตั้งคำถามว่ายังรักอยู่ไหมใช่ไหมอะไรที่มันเป็นคำตอบไม่ยังรักอยู่ก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้รักมันเราไม่ถามแต่แรกที่เราถามมันเพราะเรายังรักมันอยู่แล้วก็จริงๆก็ตกตะกอนได้มาว่าแบบมันก็เป็นทางที่เราแบบอยากเดินแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำวันนี้ดีแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราแบบมันเป็นความฝันของเราตั้งแต่แรกแล้วก็ยังอยากทำมันให้สำเร็จผมเทคทุกอย่างเลยนะเทคแบบเวทีเทคไฟบนสเตจเทคหน้าของบีอาร์ตผมเห็นหน้าทุกคนผมก็เลยแบบหันไปเห็นเพื่อนบ้างหันไปเห็นบีอาร์ตบ้างอะไรเงี้ยแล้วตอนมองตาเขาร้องอย่างนี้มันก็เลยแบบร้องไห้ที่มันร้องเพราะว่ามันน่าจะตอบผมแหละว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แบบผมยังรักอยู่แค่มันแบบแค่มันเหนื่อยในบางทีอะไรเงี้ยก็รู้อยู่ว่าก็ยังรักมันอยู่แต่ว่ามันก็เหมือนแบบเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่อยๆแบบว่าเป็นคำถามที่เกิดขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันบางวันเราก็อาจจะมีความสุขมากๆแต่บางวันที่เราเหนื่อยเราก็อาจจะกลับมาคิดสิ่งนี้อีกทีนึงก็ผมว่าเป็นธรรมชาติมากๆสุดท้ายเรากลับมาดูสิ่งที่เราทำเราก็ยังมีความสุขกับมันอยู่ผมว่าก็แปลว่าเรารักมันอยู่มันไม่ได้แปลว่าเราถามประโยคนี้แล้วมันไม่ได้เท่ากับว่าเราไม่รักแล้วอะมันคือคำถามที่เรายังรักมันอยู่เราถึงถามประโยคนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคำถามเนี้ยมันจะวนๆกลับมาอีกปี2 ปีก็เป็นไปได้มันไม่จำเป็นต้องฟิกว่าชอบแล้วชอบต่อไปเรื่อยๆมันเป็นเรื่องปกติมากที่เราจะชอบกลับมาไม่ชอบแล้วกลับมาชอบใหม่ผมไม่รู้สึกว่าอยากสนุกอยากมีความสุขอยากใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีความสุขแล้วเดี๋ยวผมรู้สึกว่าความสุขเหล่านี้หรือว่าสิ่งที่เราชอบมันจะพาเราให้แบบไปไกลได้มากขึ้นในแต่ละวันLast Day The Sophomore มันแบบสอนให้ผมรู้ว่าตัวเองแค่ต้องมีแรงถีบแล้วพอมีแรงปุ๊บให้แบบรักษาความเร็วนี้ไปเรื่อยๆรักษาแบบไฟที่ตัวเองมีไปเรื่อยๆอย่าให้มันดับเพราะว่าถ้าดับเมื่อไหร่มันก็จะกลายเป็นเราแบบเรามากลับมาถามว่ายังรักอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบผมชอบที่จะแบบว่ารักอยู่ครับอย่างเงี้ยประโยคยังรักอยู่ไหมเป็นประโยคที่แต่ละคนก็จะ relate ไม่เหมือนกันแต่สำหรับอลันเองแล้วอะประโยคนี้ไม่เคย relate กับการที่ผมเป็นศิลปินเลยไม่ว่าจะขึ้นเวทีกี่รอบผมไม่เคยแบบไม่จอยกับมันอาจจะมีกดดันบ้างเพราะว่าอยากทำให้มันออกมา perfect แต่ว่าไม่เคยแบบตั้งคำถามเลยว่ายังรักมันอยู่ไหมประโยคนี้จริงๆที่ผม relate แล้วมันคือกับเพื่อนๆจากความที่เป็นพี่ใหญ่มันคือเรื่องของความแบบบางทีทุกคนติดเล่นบางทีทุกคนสนุกแล้วแบบมันไม่ฟังกันซึ่งบางทีผมกลับไปบ้านผมหน่อยผมตั้งคำถามนี้กับเพื่อนผมไม่รู้ว่าผมยังจะตั้งคำถามกับมันไปอีกไหมแต่ว่าทุกครั้งที่ผมตั้งคำถามนี้ขึ้นมาผมก็จะได้คำตอบสุดท้ายอยู่ดีเวลาผ่านไปแบบวัน2 วันว่ารักของมันวะสิ่งที่ทำให้แบบรู้ว่ารักคือแบบสมมติเราซ้อมเสร็จอะไรอย่างนี้เรานั่งกินข้าวด้วยกันเราใช้ชีวิตด้วยกันแล้วผมมองตาพวกมันผมมองหน้าพวกมันแค่เราได้สนทนากันนอกท็อปิกของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเวลาได้เล่นด้วยกันผมก็ต้องเล่นบ้างนะไม่ใช่ว่าผมไม่เล่นถ้าผมไม่เล่นเลยผมก็ตายเหมือนกันคือแบบแค่เราได้เล่นด้วยกันเราได้แบบทำเรื่องติงตองเราทำเรื่องบ้าๆด้วยกันได้คุยเรื่องศิลปินที่เราชอบด้วยกันนั่งกินข้าวด้วยกันได้ขับรถไปฟิตเนสด้วยกันแค่นี้มันก็รีชาร์จผมแล้วมันก็ได้ให้คำตอบผมว่ารักพวกมันมาก
ฉันนั้นลืมไปว่าดาวบนฟ้าสว่างมากเท่าไรลืมว่าฟ้ามีดาวตั้งมากมายลืมความฝันที่เราได้วาดมาลืมรอยยิ้มที่มองจนชินตาจากวันนี้เดินต่อไปเพื่อใครที่ความทรงจำเปื้อนไปด้วยน้ำตาต่อย้อนเวลาของเรากลับมาไม่รู้ยังรักเธออยู่อีกไหมต่อย้อนเวลาของเรากลับมาจะยังเลือกรักเธออยู่อีกไหมพอมันเป็นบัสเดย์แฟนคลับต้องเตรียมอะไรบางอย่างให้แน่นอนเหมือนเราโดนมาหลายรอบแล้วอะก็เลยรู้สึกว่าเริ่มจับทางได้แล้วแต่ว่าสิ่งที่จับทางไม่ได้ก็คือคิดว่าจะเป็นอะไรแบบซึ้งๆแต่ว่าพอมันเปิดมาแบบสนุกอะไรเงี้ยคาดไม่ถึงทำให้เราคาดไม่ถึงจนได้เป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นเพราะว่าอยากรู้ว่าวันที่แฟนโปรเจกต์มาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยตอนที่แฟนโปรเจกต์ออกมาเป็นช่วงเวลาที่มันจะจบใกล้จะจบก่อนแล้วซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดตอนนั้นเพราะว่าเหมือนจะเป็นช่วงที่เราไม่ตื่นเต้นหรือว่าไม่กังวลแล้วเป็นช่วงที่แบบผ่อนคลายแล้วเหมือนว่าเราจะไล่มนต์ใส่เค้กนี้ได้มีQR codeให้ไล่มนต์ด้วยนะครับ เค้กแบบเค้กเงินอ่ะต้องไล่คาถาด้วยแล้วตอนแรกผมแบบเหมือนผมไล่ผิดแล้วเขาบอกว่าถ้าไล่ผิดให้เอาไม้คาถาไปไล่ตามโลโก้ของเค้กอะไรเงี้ยซึ่งไล่ไปแล้วแบบเงินก็พุ่งออกมาผมก็ตกใจมากแล้วผมก็แบบเสียภาพลักษณ์ผู้นำหมดเลยไม่ได้ละ ตกใจมากใจจริงๆขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ มีรางวัลสาขาด้วย มีรางวัลสาขาด้วย ขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับผม ไข่ต้มที่เก่งที่สุดในใจแม่ ยินดีวงบัสยอดนิยมนะครับ คนแพ้เสียงในหัวดีอะ แรปได้โล่โอ้โหมุกเจือน ใครเป็นคนคิดกัน คอนเทนต์ฮีเสิร์ฟแห่งปี Long on the time handsome on the time รางวัลสาขาพัสวีชื่อนี้มีแต่นิ่งเป็นหลับขยับกินติ่มครับ เมนวีนแห่งชาติ รางวัล BS Award สาขาจุดสูงสุดของห่วงโซ่วงบัส อันนี้จริง ผมรางวัล BS Award นะครับผมสาขาหล่อที่สุดที่สุดหล่อ ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่สาขาบริหารเวลาคุ้มค่าจัดครับจาน BS Award สาขา Rising Magnet Rising Magnet ผมได้รางวัลฮะขอบคุณมากๆที่เราสนิทกันขนาดนี้ผมชอบมากๆที่แบบว่าเวลาเราแซวเบียร์แซวเรา มันแปลว่าเราสนิทกันมากขึ้น สิ่งที่ชอบในบัสเดย์ปีนี้ก็คือมันไม่มีข้อความแบบซึ้งๆมาแต่มันเป็นข้อความแบบวิดีโอตลกๆมาแทนซึ่งผมรู้สึกว่าชอบมันนั้นคือผมพูดตรงเลยพูดตรงนะคือมันมีหลายรอบหลายคอนมากที่เป็นของบัสหรือว่าที่เราไปดูที่แบบว่ามีจังหวะนี้ก็คือกลับไปมองวิดีโอซึ้งๆแล้วก็บอกว่ากลับมามองฝั่งนี้นะครับกลับมามองแล้วก็แฟนคลับก็จะชูอะไรขึ้นมาอันนี้คือหลายรอบมากเลยนะครับดีใจมากที่รอบนี้เขาแบบเปลี่ยนเหมือนกันนะคือรอบนี้เขาก็แทนที่ทำวิดีโอซึ้งๆเขาทำเป็นวิดีโอน่ารักตลกๆอะไรผมชอบมากขอบคุณครับ บางทีเราไม่ได้อยากจะซึ้งอ่ะเรามาสนุกอ่ะแล้วในปีนี้วิดีโอที่พี่เขาแบบแฟนๆนำมาให้ก็แบบเป็นตัวการ์ตูนแบบน่ารักสนุกๆก็แบบเอ้ยอันเนี้ยดีว่ะนี่ตลกดีชอบในคลิปบอกว่าอารันทำให้เบียร์ได้ออกกำลังกายมากขึ้นจริงหรือเปล่าพูดจริงเปล่า มองหันกลับไปแล้วเจอแฟนโปรเจกต์ใช่ไหมเราไม่ได้คาดหวังให้เขาแบบทำอะไรให้เราได้ทำอะไรเงี้ยแค่แบบเขาโชว์อัพในวันที่สำคัญมาดูเราอะไรเงี้ยมาซัพพอร์ตเราอะไรเงี้ยแค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วนอกจากเขาจะโชว์อัพแล้วเขายังแบบทำอะไรที่มันเอ็กซ์ตร้าเพื่อเราอีกมันถูกบอกรัก
ผ่านการกระทำนี้มั้งคือแฟนโปรเจกต์อ่ะมันก็มีทุกด้อมแหละมันก็มีทุกคนแหละเราก็รู้แหมเราเป็นศิลปินแต่ทุกครั้งที่เราเห็นอ่ะมันคือเขาเรียกอะไรมันคือความที่ไม่ใช่แค่เราที่ส่งไปอ่ะแต่มีเหมือนเขาส่งกลับมาด้วยมันเหมือนเราไม่ได้รู้สึกทำอยู่คนเดียวแต่ก็มีคนที่แบบพยายามทำอะไรสักอย่างให้เราด้วยอะไรเงี้ยมันก็น่ารักแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกเอ็นดูบีอ้วนทุกคนครับผมก็คืออันนี้มันคือการ์ดที่จะมีเฉพาะแบบบัสเดย์นั่นแหละครับก็แฮปปี้บัสเดย์ปีที่แล้วเป็นการ์ดที่แบบเขียนว่าแฮปปี้บัสเดย์โดยใช้แบบฟอนต์ของพวกเรา12คนแต่ทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าพี่ยงอยากให้ปีหลังอย่างเนี้ยบัสได้ทำเองโดยที่มีคนขอดิเรกชันแค่คนเดียวซึ่งปีนี้ผมแบบโอเคอาสาลองทำเองดูก่อนเดี๋ยวนี้ให้ลิสต์ทุกคนไปแล้วก็เนี่ยมีกระดาษก็ทาแล้วก็จุดประทับแล้วเดี๋ยวผมเอาไปหรือว่าไม่หรือว่าเราอยากให้แบบว่ามันแบบมีความแบบว่าเป็นกันเองมากขึ้นก็คือเราส่งต่อกันมาละจุ๊บเดียวกันเหรอก็จากทาลิปุ๊บใช่ป่ะมาจุ๊บปุ๊บแล้วก็ให้พิมพ์ต่อให้พิมพ์จุ๊บอันนี้ต่อไม่ก็จุ๊บกับพิมพ์แล้วให้พิมพ์ต่ออ๋อคนส่งลิปคนที่2โอ้โหมันหมดพอดีก็คือรอยจุ๊บจะเป็นลูกโป่งหมายถึงว่าเน็กอาจจะเรียง42คนให้จุ๊บมันเป็นแบบชุด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วแบบมันเป็นเชฟโป่งไม่แต่เดี๋ยวดีเรคเตอร์เขาไปดูอีกทีนึงตอนที่เขาสแกนครบ12คนแล้ววันนี้คือว่ารูปปากพวกคุณเป็นยังไงวันนี้คือขอจุ๊บไปเฉยแล้วให้เขาไปคิดต่อที่เหลือหน้าที่คุณโอเคมาแต่ว่าดีเรคเตอร์ต้องทำให้ดูนะว่าทำยังไงพอเป็นคนทำเองปีแรกมันก็แบบยากเหมือนกันมันไม่รู้ว่ามันจะเริ่มยังไงอ่ะก็ผมแค่พยายามหาสิ่งที่จะคุมธีมทั้งหมดได้แล้วก็สามารถใส่เอกลักษณ์ของบัสแต่ละคนเข้าไว้ได้โดยที่ให้เพื่อนๆแบบใช้งานเพื่อนๆได้น้อยที่สุดโอ้โหออกมาปากเป็นนะครับทุกคนเริ่มปากลีดเดอร์ที่คอยบ่นน้องๆนะครับผมเอาคุณก็จุ๊บไปเลยไม่เดี๋ยวมันแห้งถึงแล้วเมื่อกี้ไม่ได้จุ๊บดีนี่มีถูด้วยเว้ยปุ๊บออกมาปั๊บทำได้สมมติว่าโปรเจกต์ที่แฟนคลับทำให้บัสหลายๆอย่างเนี่ยการทำการ์ดเนี่ยที่ผมเป็นตัวแทนในการทำเนี่ยก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่บัสตั้งใจจะมอบให้แฟนคลับกลับคืนไปเหมือนกันครับผมว่าเอาแบบนี้อันนี้ไหมเฮ้ยปากสวยว่ะปากยาวเลยยากี้อะไรอ่ะอีกแตะต้องแบบเลอะฟันเลอะเลยสัมผัสเลยสนุกนะแต่ว่ามันใช้พลังงานไปเยอะอยู่บางทีเราวางเลเยอร์ใน Procreate วางพลาดแก้ใหม่หมดแบบลงสีนี้ลืม copy โปรเจกต์นี้ไว้เผื่อก็ต้องมาทำใหม่หมดมันก็จะมีความแบบเด๋อๆในความผิดพลาดของการทำงานเราที่ทำให้ต้องทำใหม่หมด
มันหมุนกลับมาหลังแบ็กสเตจแล้วผมเป็นคนแรกที่ผมไปนอนบนพื้นแบบมันเป็นความรู้สึกแบบเหนื่อยด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็แบบปลายปีแล้วอะปลายปีแล้วแบบเราทำงานมาทั้งปีแล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยลงไปที่พื้นแล้วผมก็ไปนอนแล้วเพื่อนๆเขาแบบประทับพิมพ์ในแบบบัสติ้งไทยแลนด์ที่แบบชอบทับกันนะผมก็ไม่รู้ทำไมผมต้องอยู่ตรงนั้นตลอดเลยถึงผมจะตัวใหญ่แต่ว่าผมก็ไม่ได้รับน้ำหนักได้ขนาดนั้นเหมือนเราแบบทำโปรเจกต์จบอะเราดีใจมากเราทำให้ทุกคนได้แบบดูสิ่งที่เราซ้อมมาทั้งหมดเรามองหน้ากันแล้วมันก็มีแต่แบบสิ่งแบบผ่านแล้วนะเว้ยเพื่อนจบแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยช่วงสุดท้ายจบรู้สึกโล่งมาก เหมือนก่อนหน้านี้แบบช่วงเดือนนั้นนะที่ต้องโชว์แล้วก็ก่อนหน้านั้นที่ต้องอะไรมันก็มีต้องซ้อมหลายๆงานต้องอะไรเงี้ยไปด้วยกันพร้อมๆกันหลายๆอย่างพอโชว์เสร็จก็รู้สึกว่าแบบเราทำได้ว่ะอะไรเงี้ยมันแบบเพราะว่าจริงๆมันเป็นมูทที่แบบว่าก่อนโชว์รันทูรอบสุดท้ายคือห่างไม่ถึงวันก่อนจะโชว์จริงอะไรเงี้ยเรายังทำมันได้กันไม่ค่อยดีเลยอ่ะแต่พอคอนสุดท้ายจบไปแล้วเรารู้สึกพอใจกับผลลัพธ์มากๆก็เลยรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็โล่งใจมากๆที่แบบคนดูชอบอะไรทำไงวะ มันคือแบบสุดมากปี2เราทำงานกันเดือดขึ้นเราจริงจังขึ้นอะไรเงี้ยมันเลยแบบพอเสร็จอะมันเลยแบบเฮ้ยเสร็จแล้วเว้ยอะไรเงี้ยแล้วก็กรี๊ดกันใช่เราเป็นผู้ชายที่กรี๊ดนะพี่คือความรู้สึกแบบเหมือนแบบเป็นวันเกิดจริงๆอ่ะที่แบบทุกคนที่ทำงานกับพวกเราแล้วก็บีอาร์อะไรเงี้ยเขาอยู่เพื่อพวกเราในวันนี้อะไรเงี้ยจนถึงวินาทีสุดท้ายที่แบบเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเขาก็อินกับพวกเราอ่ะหมายถึงว่าถ้าเขาไม่อินกับพวกเราเขาก็ไม่อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยสำหรับพี่ช่างแต่งหน้าพี่ทำผมด้วยทุกคนอะไรเงี้ยเขาก็ร้องไห้กันนะเขาก็แบบน้ำตาซึมอะไรเงี้ยก็เป็นความรู้สึกแบบพวกเราที่ต้องมี2 คนแบบถูกรักโดยทุกคนรอบตัวเรานะวันที่6วันที่7อะไรเงี้ยผมว่าเรารู้จักกันมากขึ้นเราเริ่มผ่านแบบว่าจุดที่มันเป็นแบบความแบบยังไม่ได้รู้จักกันขนาดนั้นเราก็เหมือนแบบว่าเริ่มกลายเป็นแบบเพื่อนที่รู้จักกันมานานแล้วเป็นเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกันมาหลายปีแล้วมันแบบคุ้นชินกันแบบไม่ใช่เพื่อนใหม่แล้วผมว่าบัสแบบว่ามีความเป็นแก๊งมากขึ้นคือแต่ก่อนเราแบบว่ามาจากคนละกลุ่มคนละก้อนมาเลยในรายการเราก็ไม่ได้มาอยู่กลุ่มเดียวกันตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยเราทั้งหมดก็อาจจะไม่ได้มีความเข้ากันตั้งแต่แรกมันผ่านมาเรื่อยๆจนมันเป็นแบบระบบมากขึ้นแล้วเราทุกคนมันเหมือนแบบรู้ว่าฉันกับเธอเราไม่ได้ชอบอะไรเหมือนกันและฉันกับนายก็อาจจะชอบอะไรเหมือนกันแต่ก็เราอาจจะแบบคนละอายุกันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพอเราอยู่ด้วยกันปัญหาเดียวกันเราก็มองหน้ากันแล้วก็มาเดี๋ยวนายทำนู้นเดี๋ยวนายทำนี้เดี๋ยวฉันทำนี้เดี๋ยวฉันตามเธอแต่เธอตามฉันแล้วก็เดี๋ยวเราผ่านไปด้วยกันได้ฟังคำชมจากพี่ยงแล้วแบบคือปกติแก always ผลักดันให้เราไต่ไปให้ได้สูงมากๆแกเลยจะแบบมีอะไรให้เราพัฒนาตลอดเวลาแต่ครั้งนี้คือครั้งที่แบบแกบอกว่าทุกคนเก่งมากจริงแค่นั้นอะพวกผมแบบได้ทิ้งน้ำหนักอีกแบบ10-20 โลออกจากร่างกายแล้วอะมันแบบมันทำให้ตัวเบาขึ้นมันรู้สึกแบบมั่นใจขึ้นมันรู้สึกดีมันรู้สึกแบบแค่คำพูดเล็กๆแค่เนี้ยแบบมันทำให้ทั้ง2 คนแฮปปี้มากๆ2 ขวบแล้วเว้ยเจอกันคนที่3 ขวบ1 วัน มันเหมือนเป็นแค่คำชมเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่มันรู้สึกอิมแพคกับใจเรามากใช่ปกติพี่ยงไม่ค่อยชมเลยพอเขาชมปุ๊บมันก็เลยเหมือนแบบเป็นกำลังใจแล้วก็รู้สึกเราทำสำเร็จแล้วอะไรเงี้ย ช่วงนั้นไม่ได้คุยกับพี่ยงเลยไงพอวันนั้นเขาบอกว่าดีผมกับเพื่อนๆรู้สึกแบบดีใจที่แบบได้ยินคำนั้นแค่คำเดียวเลยขอแค่คำเดียวแล้วพวกผมก็มีแรงในวันต่อไปที่จะทำให้มันดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
วันก็จบบัสเดย์ไปแล้วครับแม้ว่าคอนจะจบแล้วแต่คอนไม่จบนะฮะ ไปต่อครับ ไปต่อ ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยบัตเดย์ปี 2 กับช่วงกำลังจะเข้าสู่บัตเดย์ปี 3เนี่ยสำหรับพี่นี่คือ2 ปีสำคัญในชีวิตการเป็นศิลปินของเขามากๆเลยสิ่งที่เราอยากเห็นจริงๆคือเราอยากเห็นเขาเป็นศิลปินตัวจริงถ้าวันหนึ่งได้ไปดูคอนเสิร์ตเขาหรือไปดูงานของเขาอยากเห็นความเป็นศิลปินจริงๆจากตัวพวกเขาซึ่งมันเป็นได้หลายอย่างเช่นเขาขึ้นไปเพอร์ฟอร์มเพลงที่เขาแต่งเองเขาถ่ายทอดอารมณ์ออกมาจนเรารู้สึกว่าเราเข้าถึงหรือสัมผัสมันได้หรือสิ่งที่เขากำลังพูดนั้นมันยูนิคเฉพาะเขามากๆมันเป็นอะไรก็ได้เลยแต่มันเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ว่าเฮ้ยเนี่ยคือเด็กที่เราเคยเห็นมาในวันที่เขาเป็นเด็กๆแล้วเขาอยากเป็นศิลปินแล้ววันนี้เขาเป็นศิลปินได้แล้ว สเต็ปต่อไปนะผมเราจะต้องเอาตัวพวกเราไปแนะนำตัวให้ต่างประเทศรู้จักมากขึ้นผมเรียกว่าเป็นสเต็ปที่2แล้วกันเพราะเราเคยมีแฟนมีตกับ Summer Sonic ไปแล้วอันนี้ก็เป็นสเต็ปที่2ในการที่เราจะเอาบัสไปแนะนำให้คนอื่นรู้จักมากขึ้นครับผมก็เอเชียทัวร์ครั้งนี้ก็พวกเราก็ได้เวิร์กกับมันเหมือนกับบัสเดย์เลยพวกเราก็ได้มีส่วนในการเลือกเพลง arrange เพลงทำภาพโชว์ใหม่ๆอะไรอย่างนี้หวังว่าทุกคนจะ enjoy I hope to see you guys there จริงๆแค่ไปเอเชียทัวร์ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็รู้สึกยังว่าไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำเอเชียทัวร์ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าสมมติเอเชียทัวร์ได้ next step ที่อยากทำได้ก็คือ world tour โอ้พูดแล้วแบบมีความฝัน ก็ถ้าพูดง่ายๆเลยตอนสิ่งนี้ก็น่าจะเป็นWorld Tourเพราะว่าก็นอกจากเอเชียแต่ว่าผมว่า World Tourน่าจะอีกสักครั้งหนึ่งเลยผมว่าอยากทำเอเชียให้ดีให้ได้ก่อนในการที่เราจะทำสิ่งต่อไปได้เราจะทำสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ให้มันได้ดีก่อน เอเชียทัวร์แล้วก็เวิลด์ทัวร์ครับ แล้วก็จริงๆแบบไม่ได้อยากจะกดดันทุกคนว่าแบบเฮ้ยเราต้องไปถึงจุดนั้นว่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากให้ไปด้วยความแบบเฮลตี้แบบเป็นตัวเองอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องกดดันอะไรแต่ว่าแบบทำผลงานออกมาให้ดีแล้วเดี๋ยวอยากให้ผลงานเพลงมันทำงานให้พาเราไปถึงจุดนั้นให้ได้เลย Next step ของผมที่ผมรู้สึกก็คือการที่ไปถึงคนทั่วไปแบบไม่เฉพาะกลุ่มให้ทุกคนสามารถฟังเพลงแล้วก็รู้จักกับวงเราได้อันดับแรกคืออยากให้เพลงบัสทำงานได้มากกว่านี้อยากให้ถึงเวลาที่เพลงของเราสามารถเข้าไปถึงคนฟังได้จริงๆเราก็จะพยายามต่อไปจนกว่าจะทำได้ผมอยากให้มีคนฟังเพลงของบัสเยอะๆอยากให้คนชื่นชอบที่ตัวเพลงและผลงานผมว่า next step ของบัสคืออยากให้คนดูรู้จักเราผ่านเพลงมากขึ้นซึ่งเราก็จะพยายามหาแนวทางของเราหรือว่าผลิตผลงานเพลงให้แบบมันตรงโจทย์หรือว่าทำให้คนดูได้แบบอินกับเพลงนั้นได้แบบดีจริงๆที่สุดก็ไม่รู้ว่าสเต็ปต่อไปที่เราทำเนี่ยมันจะลีดเราไปสู่อะไรก็ต้องดูว่าแบบเราหลังจากแบบเอเชียทัวร์แล้วมันพาเราไปอยู่ในจุดไหนแล้วก็จะไปตรงนั้นแหละครับก็หวังว่ามันจะพาเราไปในที่ดีขึ้นนะครับ ผมคิดว่าอยากให้เราอยู่ในจุดที่พวกเราทั้งสองคนมีความสุขและทำผลงานทุกอย่างแบบที่เราทั้งสองคนอยากเล่าผ่านพวกเราทั้งสองคนแล้วก็อยู่ตรงไหนไม่รู้จะไปทัวร์เธอไหนที่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่าอยากให้พวกเราอยู่ในจุดที่พวกเรามีความสุขที่จะทำผมอยากให้บัสไปตามโฟล์มันแค่หวังว่าคนได้รับแรงบันดาลใจจากเราได้เห็นพวกเรามากขึ้นหรือแบบได้สร้างความประทับใจอะไรบางอย่างจากพวกเราแล้วมันขยายไปเรื่อยๆได้อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากได้มีเอเชียทัวร์เสร็จก็ต้องมีเวิลด์ทัวร์ให้ได้ครับผมก็หวังว่าการไปเอเชียทัวร์ครั้งนี้มันจะทำให้เราได้เจอประตูบานใหม่ที่พาเราไปไกลขึ้นTo Alan. Hey you. It's been a while since we last talked. I know you're probably going through some hardships, whether it's about leading the group or about your identity. But know that I believe that you are so capable and was born for this. Everything that's happening is just shaping you into something greater, stronger, and wiser. However, don't let words, numbers, or any other things dictate who you are. I know you.
You know that it's true that you are the ALAN, and no one can take that away from you. You're not that little kid anymore that you used to be. Anyways, enough with the serious stuff. I want you to tidy up your room and start writing and producing some more, and maybe less gaming. Start now. I know we can make it. Alan. ครับผมวันนี้นะครับมาก็จะมาเขียนบอกตัวเองในปีที่ผ่านมานะครับไม่มั่นใจว่าต้องใช้ปากกาหรือเปล่านะครับขอใช้ดินสอนะครับครับผมก็บอกตัวเองก่อนแล้วกันบอกอะไรดีบอกตัวเองในปีที่ผ่านมาบอกแล้วทำอะไรได้บอกไปก่อนแล้วกันเนาะมาอยากบอกมาร์คในปีที่ผ่านมาว่า ว่าอะไรดีเก่งมากเก่งกันนะดีกว่าว่าจุดเก่งมากแล้วทุกอย่างกำลังเป็นไปแบบที่ มันควรจะเป็นไม่มือละทำไมต้องให้ผมเขียนหนังสือเนี่ย มาอย่าเครียดเขียนภาษาไทยไม่สวยเลยอ่ะ อย่าเขียนไม่ได้แล้ว อย่าเครียดกับเรื่องเล็กน้อยไม่มือมากเมื่อวานไปตีเทนนิสมาแล้วครับอะไรดีทำงานเยอะ
จะได้มีเงินซื้อของที่อยากได้ มาร์คในอนาคต ใช้เงินเก่งมากครับผม คือปีนี้นะครับหมดเงินไปกับสตูดิโอและเป็นส่วนใหญ่นะครับเยอะมากเรียนปิด ครับผม เขียนว่า มาร์คจะเจอเพื่อน ไม่ใช่ว่ามาร์คจะเจอเพื่อนที่ดีอีกเยอะเลย ใช่ครับ เพราะว่า เมื่อปีที่ผ่านมานี้เจอเพื่อนที่ดีเยอะมากๆครับผมก็มาร์คกำลังเขียนผิด คือมาร์คเขียนไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แต่ว่ามาร์คเขียนว่ามาร์คจะเจอเพื่อนที่ดีเยอะเลย แล้วก็มาร์คกำลังจะได้ไปเที่ยวที่ใหม่ๆเยอะเลย เปลี่ยนดีไหมทำไมมันดูแปลกไงไม่รู้มาร์คจะได้ไปมาร์คกำลังจะได้ไปเที่ยวที่ใหม่ๆอีกเยอะ จะเสร็จไหมเนี่ยอีกเยอะมากมากฮะเพิ่มมากมากฮะมาร์คคือมันต้องแทนตัวเองว่าอะไรนะเขียนถึงตัวเองในอดีตมาร์คมาร์คเขียนตอนนี้ด้วยแล้วกัน อยากไปเที่ยวกับครอบครัวอีก อยากพามิกาไปด้วย
นึกไม่ออกแล้วอ่ะ นอนเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ เยอะๆ ออกไปข้างนอกบ้านบ้างนะครับผม เพราะว่าปีนี้นะ มาแบบเพราะว่าตัวเองติดบ้านมาก คือปกติเป็นคนติดบ้านอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีแรงออกไปข้างนอก ก็ ชอบอยู่แต่บ้าน แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าติดบ้านเป็นพิเศษ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าทำสตูดิโอด้วย ใช่ แล้วก็แบบนั่นแหละครับคือตอนนี้อยู่คอนโดใช่ไหมแล้วแบบ อยากจะซื้อบ้านนะครับก็จะเก็บเงิน แล้วก็แบบแต่งบ้านแบบอยากเก็บเงิน เพื่อที่จะซื้อบ้าน แล้วก็แต่งบ้าน ตอนนี้รู้สึกว่ายังแต่งได้ไม่เต็มที่เพราะว่าตอนนี้ไม่อยากแต่งอะไรเลย เพราะว่ารู้สึกว่าจะย้ายไปอยู่ที่บ้านใช่ครับผม นอนพักผ่อนเยอะแล้วเมื่อกี้เขียนอะไรวะออกจากบ้านบ้างใช่ออกจากบ้านบ้างไปเจอคนหน่อยเก็บเงินไปแล้วใช่ไม่รู้แล้วกันว่าจะเขียนว่าอะไรเขียนว่าอะไรไม่ดีก็ทิ้งมันไปแล้วกันครับอะไรไม่ดีก็ทิ้งมันไปจบแค่นี้แล้วกันครับปวดมือครับมารู้สึกว่าลายมือภาษาไทยแปลกมากแต่เอาเถอะครับ วันนี้ก็จะมาเขียนให้ตัวเองโชคดีมากที่วันนี้เป็นวันเกิดพอดีก็มีแบบอะไรอยากเขียนให้ตัวเองพอดีเลย ก็ได้เขียนไว้เป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผมก็ถ้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาอ่านบทความถึงน้องขุนพลกันนะครับใส่แว่นทำไมครับผมก็ถึงขุนพลจะบอกว่ามาถึงตรงนี้ได้อะมันไม่ง่ายเลยเนาะผ่านอะไรมามากมายเสียสละเสียใจทุ่มเทกับอะไรมาเยอะตอนนี้สิ่งที่พยายามมาเนี่ยนายทำได้นะแต่อย่าเพิ่งหยุดตรงนี้อยากให้หาทางหาสิ่งใหม่ๆเข้าตัวตลอดนะในวันที่ไฟมอดให้หาแรงบันดาลใจใหม่ๆเข้าตัวบ้างถึงจะมีช่วงเรื่อยๆน่าเบื่อแต่ก็เชื่อเสมอว่ามันก็แค่ช่วงเวลาที่เปลี่ยนผ่านจากเราคนเดิมสู่เราในเวอร์ชันใหม่ดีใจที่ทำงานใน5-6-7-8ดีใจที่ทำงานในวงการมา6ปีเนี่ยแล้วก็ได้เรียนรู้ได้ค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ใช่กับตัวเองใช่กับตัวเรามากที่สุดได้ขอให้ซื่อสัตย์กับสิ่งที่รู้สึกแบบเนี้ยต่อไปเราก็ยังเชื่อว่าเราไปได้เรื่อยๆอีกอยากประสบความสำเร็จมากๆอยากให้รู้ว่าเราไม่ได้เก่งด้วยพรสวรรค์แต่ความพยายามความตั้งใจพาให้เรามาได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเสมอแล้วก็ถึงมันจะเหนื่อยบ้าง
ไม่แฟร์กับเราบ้าง แต่พอผ่านมาได้แล้วอ่ะมันก็เหมือนเป็นเรื่องราวแจ๋วๆไว้ไปเล่าให้ลูกหลานฟังได้ต่ออนาคตตอนนี้มีสิ่งที่อยากทำหลายอย่างมากในถึงตอนนี้นะอยากแต่งเพลงดีๆได้เพลงแมสให้คนฟังเยอะยอดทะลุล้าน10 ล้าน100 ล้านว่าไปอยากทำโชว์ให้คนได้จดจำอยากเป็นคนที่มีคุณภาพพอไม่ให้ใครมาดูถูกความพยายามของเราแล้วก็อยากจะบอกว่าช่วงเนี้ยติดนารูโตะมากตอนนี้ก็ใส่เสื้อนารูโตะอยู่ใช่ติดนารูโตะมากที่ดูเนี่ยไม่ได้เบียวอนิเมะอย่างเดียวนะแต่เรื่องนี้มันสอนให้เราเห็นความพยายามของเด็กคนหนึ่งที่เกิดมาโดยไม่ได้ทุกอย่างที่เขาอยากจะได้แต่เขาก็ยังยืนหยัดที่จะสู้แล้วก็เชื่อในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เดินเส้นทางนั้นมาตลอดจนชีวิตเขาเนี่ยก็สำเร็จได้ตอนเนี้ยอยากจะบอกว่าคุณอยากทำอะไรทำเลยอยากแต่งเพลงแต่งเลยเพลงแมสไม่รู้สักวันเนี่ยจะทำให้คนจดจำเพลงของเราให้ได้งานแฟชั่นอยากเป็นแบรนด์แอมเป็น BA สักแบรนด์ขอให้ได้เป็นสักครั้งในชีวิตก็ได้สักแบรนด์หนึ่งอะไรก็ได้เลยอยากจะบอกว่าขนาดนารูโตะยังเป็นโฮคังเงะได้เลยแล้วทำไมขุนจะเป็น BA ไม่ได้วะแบรนด์แอมนะครับผมสุดท้ายเนี้ยก็อยากจะขอบคุณทุกโอกาสขอบคุณคนมากมายที่พาผมให้มาถึงตรงนี้ได้กำลังใจเล็กน้อยใดๆมันพาให้ผมมาถึงตรงนี้ได้แล้วก็ผมมาดีใจแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนจริงๆผมอาจจะก้าวต่อไปในเส้นทางที่ผมเชื่อว่าเป็นตัวเองแล้วก็จะไม่ทำให้ผู้อื่นกังวลใจใดๆขอให้อะไรก็ตามพาผมไปต่อไปสู่ในสิ่งที่ผมตั้งใจไว้ด้วยเถอะครับผมว้าวก็ประมาณนี้ครับทุกคนนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกตัวเองในปีนี้ครับก็วันเกิดพอดีด้วยก็ Happy Birthday ครับไอ้เต้าขอให้หน้าตาดีแบบนี้ตอนอายุ30ก็ยังหน้าตาดีแบบนี้ตอน40ก็ยังหน้าตาดีแบบนี้แล้วก็จะอายุแค่ไหนก็ยังมีความสุขแล้วก็หน้าตาที่ดีแบบนี้ตลอดไปครับขอบคุณครับผมพลไปนอนแล้วครับฝันดีนะจ๊ะ Too hard ตัวเองก็อยากบอกกับตัวเองว่าในปีที่ผ่านมาก็ขอบคุณที่เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเต็มที่อยู่ตลอดขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้อาจจะมีเสียใจบ้างแต่ก็เก่งมากที่ผ่านมาได้ปีนี้ก็อยากให้สู้ๆเก่งอยู่แล้วคิดอะไรอยากทำอะไรก็ลุยเลยจดหมายให้กับจินวุกในปี 2025 ปีที่ 2 ของการเป็นบัสสวัสดีจินวุกฉันคือเธอในปี 2026 อยากจะขอบคุณเธอนะตอนนี้เราได้เป็นจินวุกที่เข้มแข็งขึ้นเพราะประสบการณ์ทั้งหลายที่เธอผ่านไปได้ใน 2025 จำได้เลย 2025 เราได้ทำอะไรยิ่งใหญ่มากในชีวิตและจะเป็นความทรงจำที่มองกลับมาเราจะภูมิใจตลอดเสมอไปอย่างแรกคอนเสิร์ต Light the World เวที Super Crazy อ่ะแต่ว่าพอผ่านเวทีนั้นมาได้เราได้เติบโตและมั่นใจมากขึ้นเลยนะขอบคุณที่พยายามในวันนั้นและ Cover Project อยากบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกคนพบเท่าเพื่อนๆแต่ว่าสิ่งนี้ทำให้เราได้ challenge อะไรใหม่ๆในตัวเราและมีคนที่เห็นถึงสิ่งนั้นที่เราพยายามนะเว้ยเธอภูมิใจได้เต็มที่เลยนะเก่งมากและรู้สึกใจเธอที่พยายามสู้และเข้มแข็งทำให้เรามีแรงใจที่จะสู้ต่อได้อีกเยอะมากในปีนี้ขอบคุณมากๆและขอให้เป็นเด็ก appreciate กับสิ่งที่ตัวเองได้ทำตลอดไปนะอย่าลืมความรู้สึกนี้เด็ดขาดใช่ครับรู้สึกว่าถ้าไม่มีผมใน 2025 ปีนี้ผมก็จะไม่ได้เข้มแข็งได้ขนาดนี้และรู้สึกว่าเพราะประสบการณ์ทั้งหลายที่ผมผ่านไปได้ใน 2025 เนี่ยตอนนี้ผมพร้อมมากครับ 2026 ใช่ครับซึ่งรอดูเลยครับ 2026 จินวุกจะเป็นไง
ใช่ครับ เรามีแรงใจที่จะเดินก้าวต่อไปตลอดเพราะตัวเองในอดีตทำอะไรบางอย่างไว้นะครับทุกๆอย่างทุกช่วงเวลาที่เราได้ผ่านมันมีความหมายอยากจะบอกทุกคนว่าทุกอย่างจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาขึ้นในทุกๆวันนะครับก็ประมาณนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนรู้สึกพร้อมสู้ตอนนี้ก็ดีใจที่ได้แบบว่ากลับมารีมายด์ตัวเองและเขียนอะไรแบบนี้นะครับรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทำให้ตัวเองได้แบบมองกลับมาในตัวเองกับในเพื่อนๆก็รู้สึกดีใจและขอบคุณพี่ๆเขาที่ให้พวกเราได้กลับมาทบทวนสิ่งนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนลองทำดูบ้างนะครับลองแนะนำให้ลองเขียนจดหมายให้กับตัวเองในปีที่ผ่านมาเผื่อได้ทบทวนตัวเองแบบให้กำลังใจตัวเองรู้ว่าแบบได้รู้จักตัวได้ทบทวนว่าตัวเองทำอะไรไว้บ้างแล้วก็ชมตัวเองบ้างครับก็ทุกคนเก่งมากนะสู้ๆไปกันต่อครับบ๊ายบาย เขียนถึงตัวเองเมื่อปีที่ผ่านมาไทยทยานนท์เองปีที่ผ่านมาอยากบอกตัวเองว่าอะไรวะไอ้ไทยไม่เขียนพูดทำไมวะปีที่ผ่านมาแสดงว่าต้องเป็นตั้งแต่เริ่มซิงเกิลแปดกับพวกนั้นคอนเสิร์ตแล้วก็จบอยากบอกตัวเองว่าอะไรเหรอเอาจริงๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยผมอะไรล่ะเอาจริงๆเราบอกตัวเองเราเป็นคนไม่ค่อยพูดชื่นชมตัวเองสักเท่าไหร่แต่ปีที่ผ่านมาอยากบอกใครว่าเก่งมากๆเก่งขึ้นแล้วในทุกๆวันเราเองอาจจะยังไม่รู้ตัวว่ามันเก่งขึ้นขนาดไหนแต่ให้เชื่อว่าถ้าในแต่ละวันที่เราทำงานอย่างหนักและเรียนอย่างหนักมันจะทำให้เราเก่งขึ้นเองโดยไม่รู้ตัวเพราะว่าถ้าเราสบายอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรมันก็คงจะไม่พัฒนาตัวเองได้เร็วถ้าเทียบกับที่เราทำทุกวันนี้แต่อยากจะบอกให้แก้ไขตัวเองหน่อยเรื่องมุมมองความคิด mindset ให้คิดบวกกับตัวเองหน่อยว่าตัวเองมีศักยภาพมากพอ
ในการทำสิ่งนี้ต่อไปอย่าคิดเยอะปล่อยผ่านมันไปบ้าง รู้แหละว่ามันยากและตัวเองมึงก็จะทำไม่ได้ไอ้ไทยขออนุญาตนะครับพอดีคุยกับตัวเองมันแพ้เสียงในหัวแต่ไม่เป็นไรค่อยๆปรับรู้ตัวและคอยหมั่นเช็คตัวเองให้บ่อยๆอาจจะไม่ค่อยชินในช่วงแรกแต่ทำเถอะนะหัวใจ3 ดวงโอ้ยผมเพิ่งไม่เห็นว่าปากกามันแบบหัวเล็กมากอะ 0.3 อะแล้วลายมือผมเป็นอย่างเงี้ยคุณว่าใครอ่านออกอะผมเองอ่านไม่ออกเลยเนี่ยปีที่ผ่านมาเอาไว้อยู่เราเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดชื่นตัวเองสักเท่าไหร่แต่ปีที่ผ่านมาอยากบอกไทยว่าเก่งมากเฮ้ยอ่านออกว่ะนี่นะครับผมใครอ่านไม่ออกไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวถ้าเจอผมเดี๋ยวอ่านให้ฟัง To Next 2025 เอาจริงไม่รู้จะพูดอะไรเลยคิดไม่ออกหัวโล่งสุดๆที่เขียนอยู่ตอนนี้ก็เพราะมันคิดไม่ออกนั่นแหละเลยมีอะไรก็ลองเอามาเขียนก่อนครับวะกูว่ากูคงให้คำแนะนำอะไรมึงไม่ได้เพราะตอนนี้ก็ยังเอาตัวเองไม่รอดเลยก็เข้าใจความรู้สึกมึงนะในวงเล็บทำก็เป็นตัวเองดีกว่าแต่ขนาดเป็นตัวเองก็ยังไม่เก็ตขนาดนั้นว่ะคิดดูไอ้เน็กโคตรหนักก็ยินดีด้วยกับโอกาสที่ได้รับในปี 2025 แล้วก็เสียใจด้วยกับปัญหาในหัวรู้ว่ามันไวมากรู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันไวมากจนอาจจะรู้สึกว่า appreciate รู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันไวมากจนอาจจะรู้สึกว่า appreciate กับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ทันแต่ในปีนี้ก็อยากมีโอกาสได้ลองไปในที่ใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆเจ๋งๆเหมือนกันนะอย่าลืมแบ่งโชคมาให้เลยนะเว้ยรู้ว่าในหัวคิดอะไรจะบอกว่าในตอนเนี้ยมันก็มีอยู่นะในความคิดนั้นนะแต่ว่ามันก็น้อยลงแหละตอนนี้รู้สึกว่าการบาลานซ์ในการแคร์คนอื่นและตัวเองเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นได้โอเคแล้วแหละเพราะว่าบางปัญหาที่มึงเจอมาตอนเนี้ยเริ่มแก้ได้บ้างแล้วนะพอละไม่อยากพูดอะไรต่อไปใช้ชีวิตในแบบของมึงซะกูก็จะใช้ชีวิตในแบบของกูสิ่งที่มึงจะทำต้องเป็นสิ่งที่เลือกจะทำเองกูก็เหมือนกันโอเคจบบาย สวัสดีครับทุกคนอุ้ยขอโทษ3 2 1เอาใหม่สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาทำกันบ้านนะครับเขาก็บอกว่าให้เขียน recap ถึงตัวเองซึ่งก็เอาจริงตอนแรกก็ไม่รู้จะเขียนอะไรเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยมานั่งทำอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยได้แบบมานั่ง recap ชีวิตเลยหรือว่าแบบถามกับตัวเองเลยว่าตลอดปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะก็อันนี้เป็นกล่องดินสอของผมนะครับผมก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปสอบมานะครับมันก็เลยหยิบง่ายนะครับเพราะมันอยู่ใกล้นะครับอันนี้ก็เป็นปากกานะครับผมที่เขาแจกฟรีที่มอนะครับผมก็ใช้สอบทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็สอบผ่านมาได้นะครับก็เลยใช้ต่อไปนะครับผมเขาว่ากันว่าอะไรที่ดีอยู่แล้วก็อย่าเปลี่ยนนะครับโคตรจะไม่มีสาระเลยแต่ว่ามาเรื่องเลยก็อย่างแรกนะครับก็เขียนถึงตัวเองก่อนเอาจริงๆก็ยากเหมือนกันนะต้องบอกตัวเองว่าอะไรดีล่ะ
เขาบอกว่ามีอะไรที่อยากบอกตัวเองหรือเขียนถึงตัวเองอะไรก็ได้ถ้าผมไปเห็นชื่อตัวเองก่อนนะพุทธชัยของผมอาจจะไม่ได้ยาวเหยียดหรือว่าเรียงความแบบ10ย่อหน้าแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่าผมในคำไม่ค่อยออกปกติเน้นความรู้สึกมากกว่าก็ตัวเองก็จริงปีนี้มีโอกาสได้แบบมีวันหยุดมากขึ้นมันก็เลยเหมือนแบบทำให้เรามองย้อนกลับไปปีที่แล้วที่เราแบบทำงานแทบไม่มีวันหยุดเลยแล้วกันเพราะว่าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นมันมีแบบอะไรหลายอย่างเข้ามาเยอะมากก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยปีที่แล้วเนี่ยเราก็ทำงานกันหนักมากเลยเนี่ยแล้วก็ผ่านหลายๆอย่างมากแต่สุดท้ายมันก็เราก็ผ่านมันมาได้แล้วมันก็มีทั้งเรื่องที่ดีเรื่องที่ไม่ดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันทำให้เราเติบโตขึ้นแล้วกันก็เอาจริงกับตัวเองไม่ได้มีอะไรจะบอกมากก็แค่บอกว่าเก่งมากนะเก่งมากที่มันต้องง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแหละเก่งมากที่เดินทางมาจนจบปีจริงก็ประมาณนี้นะไม่ได้มีอะไรอยากบอกพิเศษเพราะผมรู้สึกว่าผมโตขึ้นกับทุกเรื่องราวที่ผมได้ผ่านมาแล้วกันก็จริงก็ไม่ได้อยากขอบคุณเลยอยากขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามามากกว่าที่ทำให้ตัวเราได้ความคิดใหม่ๆหรือว่าได้สัมผัสถึงแบบความรู้สึกอะไรใหม่ๆที่มันทำให้มันหล่อหลอมเราจนกลายเป็นตัวเองในวันนี้ก็จริงว่าไม่ได้เขียนเลยเนี่ยนั่งพูดอย่างเดียวเขียนนะเก่งมากๆที่เดินทางมาจนจบปีขอบคุณทุกแรงใจแรงใจแรงกายที่พยุงเขียนไงวะพอพึ่งปะน่าจะพอพานพยุงไม่เอกวะน่าจะไม่มีวะมีแล้วกันนะไม่ได้มีโล่งที่ขอบคุณทุกๆแรงใจและแรงกะทุกๆแรงใจแรงกายที่พยุงตัวเองให้ผ่านปีนั้นมาได้ก็อย่างที่บอกผมรู้สึกว่างานมันเยอะมากเนาะปีที่แล้วมันหยุดก็แทบไม่มีเลยแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผ่านมาได้เพราะว่าแรงใจแล้วก็แรงกายแรงที่เรารักที่จะทำสิ่งนี้แล้วก็กำลังใจจากทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคุณที่กำลังดูผมอยู่ตอนนี้หรือว่าใครก็ตามที่ให้กำลังใจผมทุกคนที่ผมรักก็เอาจริงผมว่ามันไม่ได้แค่ตัวผมหรอกที่พาให้ตัวเองเดินทางจบปีมาได้น่าจะเป็นแบบหลายอย่างแล้วก็หลายๆอย่างที่แบบช่วยผมให้ผมผ่านปีมาได้มากกว่าก็จริงก็เป็นปีที่ได้เรียนรู้ว่าเราชอบอะไรมากแล้วกันเราก็ได้เรียนรู้ว่าเราถนัดอะไรผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อดีมากๆเพราะว่าทำให้รู้ว่าในอนาคตจะทำอะไรเขียนนี้นะโอเคก็ขอบคุณทุกๆแรงใจแรงกายที่พยุงตัวเองให้ผ่านมาขอบคุณทุกๆประสบการณ์ที่ทำให้รู้ว่าตัวเองคือใครคำว่าตัวเองคือใครเนี่ยมันก็โคตรดีเลยเอาจริงว่าเพราะว่าเหมือนมันมีช่วงที่เราหาตัวเองไม่ค่อยเจอว่าสุดท้ายแล้วเราชอบอะไรกันแน่แต่ว่าขอเขียนกันนะขอบคุณทุกประสบการณ์ที่ทำให้ผมทุกประสบการณ์ที่ทำให้ผมรู้จักตัวเองมากขึ้นอันนี้ผมเขียนจริงๆนะทุกปัญหาว่าโมนะไม่ได้โมนะมัน2 บรรทัดขอบคุณทุกประสบการณ์ที่ทำให้ผมรู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วก็เห็นภาพ
ตัวเองเป็นศิลปินชัดขึ้นแล้วกันนะนี่ก็ประมาณนี้นะเอาจริงผมอาจจะไม่ได้เขียนเยอะแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจว่าจริงๆมันคือปีแห่งการวุ่นวายมากๆจริงๆเป็นไม่ใช่ไม่ดีนะคำว่าวุ่นวายเนี่ยก็คือเรื่องดีกว่าไม่วุ่นวายพอเราไม่วุ่นวายเนี่ยแปลว่าเราไม่มีอะไรทำก็จริงๆมันก็เป็นปีแห่งการวุ่นวายมากๆคือมันเยอะมากผมก็คงมันนั่งเขียนสรุปไม่ได้หรอกว่าอยากจะขอบคุณตัวเองอะไรบ้างแต่ก็ที่ต้องขอบคุณก็คือขอบคุณทุกๆคนมากกว่าแล้วก็ขอบคุณทุกๆอย่างมากกว่าที่ทำให้ผมผ่านมันมาได้แล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยที่สู้มาจนผ่านไปได้แล้วก็มาเริ่มปีนี้กันใหม่ด้วยความคิดที่โตขึ้นหรือว่าประสบการณ์ที่มากขึ้นประมาณนี้เนาะได้ไหมโอเค2 บรรทัดได้ปะวะเพื่อนมันเขียนเยอะแน่เลยแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเรารู้อยู่แล้ว สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผมคอปเปอร์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมจะบอกว่าผมเนี่ยมาทำอะไรนะครับทุกคนน่าจะรู้นะครับผมก็คือผมเนี่ยมาเขียนเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่อยากบอกกับตัวเองในปีที่ผ่านมานะครับผมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับเมื่อวานเนี่ยก็เขียนไปยังไม่เสร็จนะครับเขียนถึงเขียนความในใจนี่คือความในใจของที่อยากบอกตัวเองในปีที่ผ่านมานะครับโอเคก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับรีแคปอ่านให้ฟังแบบสั้นๆนะครับก็ในปีที่ผ่านมานะเปอร์ได้ทำอะไรใหม่เยอะมากๆเปิดมาด้วยการทำภารกิจใหญ่ก็คือคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของบัสแล้วก็ช่วงแรกของการซ้อมเบอร์ได้ตัดสินใจว่าจะดรอปเรียนเทอมนึงเพื่อมาโฟกัสกับคอนใหญ่ครั้งแรกอันนี้ก็เกริ่นมาก่อนว่าช่วงนั้นก็ซ้อมทุกวันแต่ว่าพอเรารู้ว่าเรามีเวลาไม่เยอะเราก็ยิ่งต้องโฟกัสแล้วก็ตั้งใจกับมันมากๆคอนนี้เบอร์เพื่อนๆก็ต้องทำโชว์โซโล่ด้วยเป็นการขึ้นคอนครั้งแรกที่อยู่บนเวทีคนเดียวนะครับบอกเลยว่าโคตรกดดันเอาจริงๆก็ตอนแรกก็ไม่ได้กดดันขนาดนั้นอันนี้ก็เล่าไปว่าแต่ว่าเพลงที่เปิ้ลเลือกมันคือมือปืนซึ่งมือปืนอ่ะเป็นเพลงที่แบบว่าไกลตัวใช่ไหมพอไกลตัวเนี่ยเปิ้ลก็เครียดไงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ผ่านมันมาได้นะครับก็อยากจะบอกตัวเองว่าเก่งมากที่กล้าทำสิ่งใหม่ๆแล้วก็ถึงแม้จะทำไม่ได้ดีในแบบช่วงซ้อมก็คือช่วงซ้อมเราจะทำได้ไม่ค่อยดีแต่ว่าเราก็แบบไม่ยอมแพ้อะไรเงี้ยไม่ยอมแพ้แล้วก็ทำมันจนได้เดี๋ยวก็เล่าคร่าวๆแล้วกันแล้วหลังนั้นเปิ้ลก็เหมือนเล่าว่ามีทั้งวันส่วนหญิงมีนู่นนี่นั่นมีแฟนมีบัดเดย์อะไรอย่างงี้ซึ่งจริงอันนี้หลักๆเลยที่บอกก็คืออยากบอกว่าให้จดจำปีนี้ไว้เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่นี่เวอร์ไหมล่ะก็ไม่เวอร์หรอกนะก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงก็ได้ทำสิ่งที่เป็นแบบความฝันเราแล้วก็มันเป็นแบบครั้งแรกในหลายๆอย่างด้วยก็คือคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกแล้วก็ไปแฟนมีครั้งแรกที่ต่างประเทศครั้งแรกโอ้ขึ้นซัมเมอร์ซีรีส์ครั้งแรกก็จะจดจำปีนี้ไปตลอดนะครับส่วนในพาร์ทความรู้สึกก็รู้สึกว่าปีนี้เพื่อโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นกล้าที่จะรู้สึกกับแบบทุกอารมณ์อะไรเงี้ยไม่ได้แบบไม่เก็บความรู้สึกไว้อะไรเงี้ยรู้สึกอะไรก็รู้สึกออกมาแล้วก็ได้ปลดล็อกตัวเองในหลายๆเรื่องแล้วก็อาจจะเหนื่อยบ้างท้อบ้างแต่ก็ทำให้รู้นะว่ารสชาติของชีวิตเนี่ยเป็นยังไงก็เป็นอีก1 ปีที่มีความสุขมากๆก็จะจดจำปีนี้ไปตลอดนะครับเคเดนร้องไห้นะครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอ่านสิ่งที่ผมเขียนไว้ให้ทุกคนฟังครับครับผมก็1 ปีที่ผ่านนะครับเอาใหม่ครับจะได้1 ปีที่ผ่านมานะครับไม่มีนะครับ1 ปีที่ผ่านมาจะเป็นปีที่ชีวิตนี้จะไม่มีวันลืมแน่นอนเพราะเป็นปีที่ได้ทำอะไรใหม่และน่าตื่นเต้นเยอะมากๆทั้งการที่ได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตของวงตัวเองที่ Impact ครั้งแรกการได้ไปทำงานต่างประเทศเยอะและอะไรอีกเยอะมากๆอยากจะขอบคุณตัวเองมากๆที่ตั้งใจทำงานและพยายามในทุกๆวันถึงแม้ว่าจะเหนื่อยมากๆในบางครั้งแต่มันจะไม่จบแค่นี้ต้องพยายามและเหนื่อยต่อไปเพื่อที่จะเก่งขึ้นและหา next step ได้เรื่อยๆ 1-2 ปีที่ผ่านมาเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของ A และวงบัสครับสิ่งที่อยากบอกกับตัวจังเองในปีที่ผ่านมาก็คืออยากบอกว่าเก่งมากๆแล้วก็เป็นปีที่เหนื่อยแล้วก็สนุกลุยมากๆเก่งมากที่สามารถเรียนรู้หลายอย่างมาเพื่อเป็นจังใน
ปีนี้จากในปัจจุบันตอนนี้ ซึ่งอยากจะบอกว่าดีแล้วที่ไม่รอทุกอย่างแล้วก็เริ่มลงมือเลย ถึงจะได้ผลลัพธ์แบบที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ขอบคุณที่สามารถทำหลายๆอย่างได้ในแบบที่ตัวเองแบบพยายามในหลายๆครั้งลองถูกลองผิดมีสติสัมปชัญญะอันนี้บอกตัวเองครับลองผิดลองถูกมีสติสัมปชัญญะผมเติมไม่ได้ว่าอันนี้เขียนไว้ตั้งแต่นั้นเขียนว่าอันนี้บอกตัวเองปีนี้แล้วก็บอกตัวเองในปีหน้าๆด้วยเพราะเราต้องมีสติในการใช้ชีวิตแล้วก็เป็นปีที่สนุกมากขอบคุณแล้วก็สู้ต่อไปกับปีนี้อันนี้บอกตัวเองเหมือนกันไม่มีอะไรแย่หรือดีเสมอไปเพราะนี่คือรสชาติของชีวิตครับทุกคนโคตรจะรสชาติชีวิตถึงแม้ผมจะเพิ่งอายุ19ก็เถิดแต่ว่าถือว่าเป็นรสชาติชีวิตที่สีสันดีครับขอบคุณมากจังครับรักมึงครับไอ้จังถ้าจังปีที่แล้วเห็นคลิปนี้ก็เก่งมากครับจังขอบคุณครับจังครับจังมาเดี๋ยวอีก1 อย่างสิ่งที่อยากบอกตัวเองในปีที่ผ่านใน1 ปีที่ผ่านอยากบอกอะไรกับตัวเองล่ะอยากบอกอะไรกับตัวเองเก่งรอตั้งใจเต็มที่ มุ่งมั่นซื่อสัตย์กับความฝันตัวเอง คุณเป็นแบบนั้นมาเสมอใน2025ผมรู้ดีมากกว่าใครไม่ว่ามีเรื่องไหนที่เสียดายหรือ หรือทำให้เสียความมั่นใจไปบ้างใน2025อย่างน้อยคุณก็เต็มที่แล้วจริงๆว่ะใน2025อยากบอกอะไรล่ะผมภูมิใจในตัวนี่คือพูดกับตัวเองนะคุณและขอบคุณอยู่เสมอในทุกๆวันผมเชื่อว่า ไม่มีใครรักคุณเท่าที่ผมรักหรอกและผมจะรักและขอบคุณและพัฒนาคุณอยู่เสมอบอกอะไรล่ะขอบคุณคุณที่พาตัวเองหรือขอบคุณทุกโอกาสที่คุณได้รับใน2025นะมันทำให้
ผมตอนนี้ เข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น ชัดเจนขึ้น ในเส้นทางขอบคุณที่พาตัวเองหรือขอบคุณทุกโอกาสที่คุณได้รับใน 2025 นะมันทำให้ผมตอนนี้เข้าใจหลายๆอย่างมากขึ้นชัดเจนขึ้นในเส้นทางนี้คุณเต็มที่แล้ว2025นะผ่านไปแล้วเดี๋ยวผมพาคุณลุย2026เองไอ้เพื่อนรักก็คือตัวผมเองรักว่ะขอบคุณที่พยายามทำงานหนักรักมากๆนะตัวเองก็คือตัวเองได้ ยิ้มวัสุนี่ผมเขียนให้ตัวเอง ผมจะขอบคุณตัวเองอยู่เสมอ ผมจะ appreciate ตัวเองเหมือนที่ทุกคน appreciate กับผมนะ